เรื่องมันเริ่มขึ้นในวันที่13ธันวาคมครับวันที่คำพูดสวยหรูทางการทูตมันสวนทางกับเสียงปืนในสนามรบแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ตึงเครียดสุดๆนี้ไปพร้อมกันครับโอ้โหสไลด์นี้เห็นภาพชัดเลยครับคือมันขัดกันแบบสุดๆไปเลยฝั่งหนึ่งมหาอำนาจอย่างอเมริกาออกมาบอกว่าเฮ้ตกลงหยุดยิงกันแล้วนะแต่อีกฝั่งหนึ่งคือประเทศไทยเราเองนี่แหละครับบอกว่ายังเราจะลบต่ออ้าวแล้วตกลงเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่ล่ะเนี่ยเรามาหาคำตอบกันครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเบื้องหลังคำประกาศของนักการเมืองพวกนี้คือชีวิตคนจริงๆครับตัวเลข 700,000 คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษนะแต่มันคือครอบครัวคือผู้ที่ต้องหนีตายออกจากบ้านของตัวเองนี่แหละครับคือต้นทุนที่แท้จริงของสงครามโอเคครับแล้วทำไมข้อตกลงหยุดยิงที่ดูเหมือนจะดีเนี่ยมันถึงพังลงมาง่ายๆแบบนี้ล่ะไปดูกันต่อเลยครับนี่คือคำพูดจากนายกของไทยเราเองเลยนะครับชัดเจนมากสถานการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุข้างถนนคือมันแปลว่าอะไรแปลว่าเราไม่ได้พลาดนะเราตั้งใจทำและเราได้พูดด้วยการกระทำของเราไปแล้วโอ้โหเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวแล้วก็ไม่มีการอ่อนข้อให้เลยแม้แต่น้อยครับตารางนี้ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างเลยครับคือทางกัมพูชาเนี่ยพออาเซียนยื่นข้อเสนอมาก็บอกว่าโอเคเอาเลยรับทันทีเลยแต่ฝั่งไทยเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนเรื่องความปลอดภัยของคนในชาติต้องมาก่อนเห็นไหมครับว่ามุมมองมันต่างกันคนละขั้วเลยทีนี้พอคำพูดของแต่ละฝ่ายมันไม่ตรงกันใช่ไหมครับอาเซียนก็เลยต้องงัดไข่เด็ดออกมาเป็นแผนที่ที่เรียกว่าดวงตาบนท้องฟ้าเหมือนกับส่งกรรมการลงไปดูในสนามเลยครับเพื่อที่จะหาความจริงให้ได้ว่าใครกันแน่ที่กำลังเล่นไม่ซื่อแผนของเขาก็เป็นสเต็ปแบบนี้เลยครับเริ่มจากมาเลเซียออกมาเรียกร้องให้ใจเย็นๆกันก่อนแล้วก็ขีดเส้นตายเลยว่า4 ทุ่มต้องหยุดยิงจากนั้นก็ส่งทีมผู้สังเกตการณ์ที่เรียกว่า AOT ลงพื้นที่จริงและที่เด็ดกว่านั้นคือเอาข้อมูลจากดาวเทียมของอเมริกามาใช้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าใช้ทั้งคนทั้งเทคโนโลยีเลยครับต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับว่าทีม AOT เนี่ยเขาไม่ได้แค่ไปเดินดูสวยๆนะครับภารกิจหลักของเขาเลยก็คือเข้าไปตรวจสอบแบบละเอียดเลยว่าทั้ง2 ฝ่ายเนี่ยได้ถอนปืนใหญ่ถอนอาวุธหนักๆออกไปจากพื้นที่ชายแดนจริงๆหรือเปล่าคือต้องพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยแต่พอเกิดอะไรขึ้นครับพอไทยเราประกาศว่าจะไม่หยุดยิงภารกิจของทีม AOT ก็ต้องพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับจากเดิมที่จะต้องไปตรวจสอบว่าสันติภาพเกิดขึ้นหรือยังกลายเป็นว่าต้องไปเก็บหลักฐานแทนว่าใครกันแน่ที่ละเมิดข้อตกลงซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้จะถูกเอาไปนำเสนอในที่ประชุมใหญ่ของอาเซียนครับเอาละครับเรามาซูมเอาท์ออกมาดูกันหน่อยเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้มีผู้เล่นแค่ไทยกับกัมพูชานะครับแต่สมรภูมิชายแดนตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นเวทีประลองกำลังของ2 ยักษ์ใหญ่ของโลกอย่างอเมริกากับจีนไปแล้วเรียบร้อยสไลด์มีเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนมากๆเลยครับแนวทางของสหรัฐเนี่ยมาแบบสายโหดเลยคือตรงไปตรงมามากใช้เรื่องเศรษฐกิจมาบีบเลยบอกว่าถ้าไม่ยอมคุยกันดีๆนะจะขึ้นภาษี 36% เลยนะส่วนจีนนี่มาคนละสไตล์เลยครับมาแบบนิ่งๆสุขุมคอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแล้วก็เน้นว่าให้เกียรติอาเซียนให้เขาจัดการกันเองคือมันเหมือนเราได้ย้อนกลับไปดูหนังสงครามเย็นเลยครับส่วนกัมพูชาต้องบอกว่าเขาฉลาดมากครับบทเรียนจากสงครามเย็นมันสอนเข้ามาเยอะคือเขาไม่เลือกข้างแบบชัดเจนเขาใช้วิธีที่เรียกว่าป้องกันความเสี่ยงคือต่อหน้าสื่อก็ขอบคุณอเมริกานะแต่รับหลังเนี่ยคือจับมือกับจีนแน่นปึกเลยเป็นการเดินเกมการทูตที่น่าสนใจมากครับและเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีคำตอบมันอยู่ในประวัติศาสตร์ครับเราต้องย้อนกลับไปดูรากของปัญหากันซึ่งมันเก่าแก่กว่า100 ปีเลยทีเดียวดูไทม์ไลน์นี้สิครับปัญหามันเริ่มมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยปี 1904 1907สนธิสัญญาที่ทำกับฝรั่งเศสมันทิ้งพื้นที่สีเทาๆคลุมเครือไว้ตรงชายแดนพอมาปี 1962 ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแต่ก็ดันไม่ได้ขีดเส้นให้ชัดเจนอีกว่าแล้วที่ดินรอบๆละเป็นของใครนี่แหละครับมันคือระเบิดเวลาที่ถูกวางไว้จนมาปะทุอีกครั้งในปี 2025 นี่เองเรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังจะนำเราไปสู่บทพิสูจน์ครั้งสำคัญของอาเซียนครับว่าองค์กรระดับภูมิภาคนี้จะสามารถแก้ปัญหาของตัวเองได้จริงๆหรือเปล่าการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้มันเลยไม่ใช่แค่การประชุมธรรมดาครับแต่มันคือวันพิพากษาเลยก็ว่าได้เพราะข้อมูลจริงๆที่ไม่มีใครเถียงได้ทั้งจากดาวเทียมทั้งจากทีมผู้สังเกตการณ์จะถูกกางลงบนโต๊ะเจรจาเป็นครั้งแรก
แต่มันก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะอาเซียนเองก็มีจุดอ่อนสำคัญอยู่ นั่นก็คือหลักการที่ยึดถือกันมาตลอด อย่างเช่นเรื่องอธิปไตยของชาติ หรือกฎที่ว่าห้ามแทรกแซงกิจการภายในของกันและกันหลักการพวกนี้แหละครับที่ทำให้การจะลงโทษ หรือบังคับใช้การตัดสินใจกับประเทศสมาชิกด้วยกันเอง มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆต่อให้มีหลักฐานคาตาเลยก็ตาม สุดท้ายเนี้ยมันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดตามมากๆเลยครับว่าเทคโนโลยีล้ำๆของศตวรรษที่ 21 เนี่ยจะสามารถเข้ามาแก้ไขความขัดแย้งที่มีรากเหง้ามาจากประวัติศาสตร์ในศตวรรษที่ 20 และที่สำคัญคือมันถูกโหมกระพือด้วยเกมการเมืองของมหาอำนาจในศตวรรษที่ 21 ได้จริงๆหรือดวงตาบนท้องฟ้าจะช่วยเยียวยาบาดแผลบนพื้นดินได้สำเร็จหรือไม่นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ